วัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันที่พิเศษมากๆนะคะเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่2 ธันวาซึ่งเป็นวันครบรอบที่พลอยชมพูสักเป็นครั้งแรกนะคะก็เลยคิดว่าด้วยความที่ครบรอบก็เลยจะมาสักอีกลายหนึ่งค่ะก็ตอนนี้ก็มาจอดรถที่โรบินสันบางรักเพื่อที่จะไปที่ Common Ground Tattoo นะคะซึ่งเป็นที่ที่พลอยชมพูจะไปสักแล้วเป็นที่ที่พลอยชมพูก็เคยไปมาก่อนด้วยคือไปถ่ายรายการของ MTV Positive Thinking เป็น EP ของพี่เว The Boy Way นะคะก็เดี๋ยวเราจะไปแล้วใกล้ถึงเวลานั้นแหละแบบคือแบบสวยมากอะชอบอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะเป็นลงเป็นเป็นแบบหรืออะไรนะคะเอาเป็นว่าเป็นตัวอย่างใช่ไหมคะเป็นตัวอย่างใช่ค่ะยังไม่เป็นสเต็มซิลก็คือถ้าโอเคก็จะกลายเป็นเซนซิลใช่ไหมคะใช่นี่ฟิตพอดีเลยชอบค่ะชอบมากอันนี้เช็ดเป็นแอลกอฮอล์ใช่ไหมคะหนูไม่ได้สักนานมากหนูจำไม่ได้แล้วอะอันนี้นานแค่ไหนแล้วคะปีหนึ่งแล้วค่ะวันนี้คือครบ1 ปีพอดีที่ไปสักมาก็เลยบอกว่าฉลองใช่ค่ะมีตรงมือด้านหลังจะไม่ใกล้ข้อพับมากได้ค่ะเดี๋ยวลองปล่อยตอนนี้นะคะคือนั่งรอแป๊บนึงรอให้มันสเตนซิลมันแห้งก่อนก็คือแอบตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าเราก็ไม่ได้สักมาเป็นปีแล้วจริงๆไม่กลัวเจ็บนะแต่ว่ากลัวแบบกลัวอ้วกมากกว่าเพราะที่แล้วครั้งแรกที่สักอีรอยอันเนี้ยคือแบบมันไม่อ้วกนะแต่ว่ามันรู้สึกผะอืดผะอมเพราะมันนานแล้วแบบมันลงสีอะไรอย่างงี้ด้วยแล้วนี้ก็มีสีนิดนึงก็เลยแบบแอบว่าเสียอยู่เหมือนกันลายใหญ่ด้วยแหละแต่ตื่นเต้นอยากสักแล้วเพราะว่าเราก็คือหลังจากที่สักลายแรกไปปุ๊บเราก็คิดเลยว่าลายต่อไปอยากจะสักเป็นอะไรดีแต่เราไม่อยากจะสักทีไงก็เลยคิดว่าเราใช้เวลาคิดสักปีนึงก่อนแล้วค่อยดูว่าอยากจะสักอะไรกินน้องกินท้องนิดนึงหิวมันใช่เลยอ่ะมันไส้หมูแดงเลยอ่ะตื่นเต้นจะสักแล้วคนขับก็ตื่นเต้นค่ะตอนนี้เหลือแค่ลงสีนะคะใกล้แล้วใกล้ความจริงแล้วชอบมากเป็นระเบิดเลยอะยาวนานมากสักตั้งแต่กี่โมงนะคะประมาณบ่ายสองบ่ายสองตอนนี้6:10 นาทีนะคะเรียบร้อยแล้วเป็นการสักที่ยาวนานชอบมากสวยอ่ะเรียบร้อยแล้วสักเรียบร้อยติดฟิล์มแล้วนะคะก็มืดเลย เดี๋ยวก็กลับบ้านนะคะไว้เจอกันโอเคค่ะตอนนี้ก็ผ่านมาได้ประมาณ 3-4 วันแล้วนะคะหลังจากที่ไปสักมาซึ่งก่อนอื่น อยากจะชมตัวเองนิดนึงคือจัดไลท์ติ้งเองนะคะ ภูมิใจในตัวเองที่จัดไลท์ติ้งได้แบบนี้ ก็ต่อไปพอชมพูก็จะมาตอบถึงเรื่องของขั้นตอนของการสักแล้วก็คำถามของแฟนคลับที่ถามกันเข้ามาเกี่ยวกับรอยสักด้วยนะคะก็เราเข้าเรื่องของขั้นตอนกันก่อนเลยดีกว่าอย่างแรกนะคะสำหรับพอชมพูที่รู้สึกว่าสำคัญมากๆคือก่อนที่เราจะไปสักเนี่ยเวลาเราอยากที่จะสักเนี่ยเราต้องเลือกช่างที่เขาแบบเราต้องไว้ใจจริงๆอะเพราะว่ารอยสักมันจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นเราต้องมั่นใจว่าช่างคนนี้เขาดีจริงๆแล้วแบบเข
เขาสไตล์ของเขามันถูกใจเราจริงๆด้วยความที่พอชมพูรู้อยู่แล้วว่าเนี่ยตลอดมาทั้งปีอ่ะเรายังไงเราก็อยากสักอีกแล้วก็เลยเหมือนกับว่าก็ดูช่างสักไปเรื่อยๆทั้งไทยแล้วก็ของต่างประเทศแต่เราก็มาเจอพี่คนนี้พี่แนนสเลตนะคะซึ่งตอนแรกอ่ะเราก็ไปเจอใน IG แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนไทยแล้วก็คิดว่าแบบว่างานของเขามันดูแบบต่างชาติคือแบบมีความแบบไม่รู้อ่ะเขามีสไตล์ของตัวเองที่ชัดเจนพอเราได้รู้ว่าเราจะกลับไทยปุ๊บก่อนที่จะกลับแล้วก็นัดช่างอะไรไว้เรียบร้อยแล้วก็เอาเรฟเฟอเรนซ์ไปให้เขาว่าเราอยากได้อะไรประมาณไหนซึ่งของเราก็จะเป็นมีดปาริซองแล้วก็เป็นผีเสื้อแต่ว่ามีทวิสต์ตรงที่ว่าเราอยากจะให้มันมีความเป็นแบบไทยๆนิดหน่อยซึ่งเราก็รู้สึกว่าพี่เขาก็จะถนัดอะไรแนวนี้อยู่แล้วในมุมมองของเราเราก็เลยแบบให้ไปแล้วก็ปล่อยให้เขาได้มีอิสระในการออกแบบเองเลยแล้วพอถึงเวลาสักจริงๆถามว่าเจ็บไหม คือมันก็เจ็บแบบทนได้คือถ้าให้เรทระหว่างถ้าให้คะแนนระหว่าง1 ถึง 10 1คือไม่เจ็บเลยกับ10คือเจ็บมากเราให้ประมาณ7เพราะว่าคือเราด้วยความที่แบบพื้นฐานของเราเป็นคนที่ทนความเจ็บได้ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรแล้วก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยได้แบบเจ็บเท่าไหร่คืออดทนได้อะเพราะว่าสอบเราอะ10คือต้องทนไม่ได้แล้วแต่7คือทนได้อยู่คือไม่ได้มันก็เจ็บนิดนึงแหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นอะไรมากแต่ว่าช่วงที่เขาแบบสักขึ้นมาตรงช่วงเนี้ยมันจะเริ่มเจ็บเยอะแล้ว เพราะมันเป็นช่วงที่เหมือนกับว่าผิวมันบอกมันเป็นช่วงที่ผิวบางหรืออะไรอย่างนี้มีหลายๆคนถามเข้ามาเหมือนกันว่ารอยสักใหม่เนี้ยมันมีความหมายว่ายังไงสำหรับเราคือส่วนตัวชอบมีดบาริซองมาค่อนข้างจะสักพักหนึ่งเหมือนกันก็ตั้งแต่แบบเท่าที่จำได้ก็อย่างน้อยก็แบบตั้งแต่อายุ17อะซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรบางอย่างที่มันแบบมันสวยงามมันมีความเป็นเอเชียแล้วก็เราก็แบบลองหัดฝึกเล่นก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรบางอย่างที่มันมีเสน่ห์คือมันดูสวยแต่ว่าเราก็รู้ว่ามันก็อันตรายอยู่เหมือนกัน ส่วนผีเสื้อเรารู้สึกว่ามันเป็นความหมายที่ดีเพราะว่ามันสื่อถึงความการเกิดใหม่การเกิดสิ่งใหม่ๆที่สวยงามซึ่งเรารู้สึกว่าในปีที่ผ่านมาเราก็มีความเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างในชีวิตที่มันคาดคิดไม่ถึงแล้วก็เราไม่คิดว่าจะเจอในปีนี้แล้วมันทำให้รู้สึกว่ามันก็มีหลายๆครั้งที่รู้สึกท้อเหนื่อยหรือว่ารู้สึกโดดเดี่ยวแต่ว่าพอมาถึงจุดนี้เรารู้สึกว่าในทุกๆอย่างที่เราผ่านเจอในปีนี้มันกลายเป็นว่าสิ่งเหล่านั้นมันทำให้เราได้เห็นคุณค่าในสิ่งรอบข้างของเราไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนๆหรือแม้แต่แฟนคลับเองเราได้พอเราได้กลับมาเราได้เห็นซัพพอร์ตแล้วก็ความรักของเขาที่ก่อนหน้านี้เราอาจจะมองไม่เห็นมันหรือว่าอาจจะไม่ได้รู้ตัวว่ามันมีแต่ว่าพอเราได้กลับมาเราได้สัมผัสมันจริงๆเพราะว่าปีที่ผ่านมาเราแบบรู้สึกว่าด้วยความที่เราก็อยู่ต่างประเทศแล้วก็เลยไม่ได้สัมผัสด้วยตัวจริงๆมันก็เลยรู้สึกว่าแบบถึงแม้ว่ามันจะแล้วก็รู้สึกว่าถึงแม้ว่าปีที่ผ่านมามันจะยากแต่ว่าสุดท้ายมันก็เกิดสิ่งดีๆขึ้นมาจากเหตุการณ์เหล่านั้นหรือความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมาก็เลยรู้สึกว่ามีดบาริซองกับผีเสื้อมันสื่อถึงสิ่งที่เราได้เจอในปีนี้ได้ดีก็คือการที่ถึงแม้ว่ามันจะมีสิ่งที่มันทำให้เรามีบาดแผลแต่ว่ามันจะมีสิ่งที่ดีงอกงามจากเหตุการณ์เหล่านั้นแล้วสุดท้ายความเจ็บปวดมันจะกลายเป็นสิ่งที่สวยงามได้รู้สึกพูดได้สวยมาก นอกจากความหมายของรอยสักเนี่ยก็ยังมีหลายๆคนถามเข้ามาว่าทำไมถึงอยากสักเรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่าเมื่อปีที่แล้วพอชมพูได้มีโอกาสเป็นพิธีกรรายการ MTV Asia รายการ Positive Inking นะคะซึ่งเกี่ยวกับการสักก็จะพาคนต่างๆที่เคยมีรอยสักหรือว่ายังไม่มีแต่ว่าจะมาสักเนี่ยมาสัมภาษณ์แล้วก็มาสักรอยสักใหม่ซึ่งตอนที่รับงานเขาก็บอกนะว่า EP สุดท้ายเขาอยากให้เราสักได้ไหมแล้วก็แบบก็
เราก็อยากสักอยู่แล้วแต่แบบยังไม่ได้มีโอกาสยังไม่กล้าอะไรอย่างนี้แต่ว่าเราก็ตอบรับไปก่อนแต่ยังไม่บอกคุณแม่ เราก็เลยคิดว่าแบบรับไปก่อนแล้วค่อยบอกแล้วกันอะไรอย่างนี้พอถึงครั้งที่2ที่ไปถ่ายรายการน่าจะเป็น EP ของพี่จามาน YB ก็เป็นวันที่คุณแม่ก็มาส่งแล้วก็เหมือนกับว่าก็มาเฝ้าบ้างอะไรอย่างนี้เขาก็ได้คุยกับพี่เจมส์พี่จามาน YB นะคะก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวไหมที่แบบเขาได้คุยกันแล้วอาจจะแบบว่ามีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในใจเขาแต่ว่าวันนั้นพอแบบช่วงพักเบรกที่รอพี่เจมส์เขาสักเสร็จเนี่ยเราก็คุยกับคุณแม่ว่าแบบคือว่าทางรายการเขาขอให้แบบ EP สุดท้ายหนูสักหมอมาจะโอเคไหมคือหนูจะสักแบบเล็กๆก็ได้อะไรอย่างนี้สรุปว่าคุณแม่บอกว่าก็เอาเลยถ้าสักก็สักแบบใหญ่ๆไปเลยก็กลายเป็นว่าแบบสิ่งทุกอย่างที่เราเตรียมมากันในการสัก EP สุดท้ายเนี่ยลืมปิดเสียง ต่อกลายเป็นว่าพอเราได้ยินแบบนั้นเนี่ยจากที่เราเตรียมแผนไว้ว่าเราคงจะได้สักเล็กๆเราก็เลยเตรียมแบบที่มันเล็กๆไปเรารื้อหมดทุกอย่างเลยค่ะเราให้อิสระให้กับตัวเองเต็มที่ในการเลือกว่าเราจะสักเป็นลายอะไรนะคะจุดเริ่มต้นก็น่าจะมาจากตรงนั้น จริงๆเรื่องของการสักก็เป็นอะไรที่หลายคนหลายความคิดเห็นบางคนก็อาจจะชอบไปเลยบางคนก็ไม่ชอบแต่สำหรับเรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะไปโฟกัสในเรื่องของการที่คนอื่นจะคิดไงเกี่ยวกับการที่เราสักหรือไม่ได้สักแต่เรารู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเราคือถ้าเราทำแล้วมันทำให้เราแฮปปี้มันทำให้เรามีความสุขเรายินดีที่จะให้มันติดอยู่กับเราไปตลอดชีวิตเพราะเรารู้ว่าเราคิดมาดีแล้วก็ทบทวนมาดีแล้วเราคิดว่าถ้าเรามั่นใจในการตัดสินใจของเราต่อให้เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่แล้วก็รู้ว่าเราจะไม่มีวันเสียใจภายหลังเพราะเราเลือกแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะหวังว่าคลิปนี้จะสามารถเป็นประโยชน์ให้กับคนที่คิดอยากจะสักหรือว่าอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับการสักไม่มากก็น้อยนะคะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็หวังว่าจะช่วยกันแชร์แล้วก็มาคอมเมนต์มากดไลค์กันได้เยอะๆนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย